เนี่ยค่ะเป็นเวลาเข้านอนของพี่พอแล้วนะคะอยู่ๆก็มีแมวชื่อพอโผล่ขึ้นมาอีก2ตัวค่ะมาดูหน้าตาของแมวที่ชื่อพออีก2ตัวกันค่ะพี่พรมา เตเปลี่ยนชื่อชั่วคราวค่ะ หนูชื่อพรเหรอลูก ใช่ค่ะ เปลี่ยนชื่อแล้ว ชื่อ ค่ะ โมนี่ชื่อพรเปลี่ยนไปนะเนี่ยพรเปลี่ยนไปพรเดินได้แล้วอันนี้ก็ชื่อพรเหรอ หนูก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อพรเหมือนกันค่ะคุณแม่นางหมูอ้วนเปลี่ยนได้จิ๋วก็เปลี่ยนได้ค่ะ ชื่อพรทั้ง2 ตัวเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรครับ ผมชื่ออพอลโลเหมือนเดิมก็ได้ครับผม นั่นพออันนี้พอลลี่ใช่ป่ะ ไม่เอาครับ ชื่อนี้มันเหมือนผู้หญิงเกินไป แล้วดูสองสาวสิคะไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆค่ะคนหนึ่งก็หันหน้าเข้าผนังไม่รู้ไม่ชี้ได้ส่วนอีกคนหนึ่งถ้าเธอได้ไปฉันก็ต้องได้ไปสุดท้ายแม่ก็เลยต้องจัดการแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ ไปน้องจิ๋วไปหม่ำกับพ่อไปพ่อเรียกน้องจิ๋วเลยค่ะแต่ย่าหม่ำกับพ่อไปค่ะไปค่ะไปค่ะบ๊ายบายค่ะ สรุปแล้วเรื่องกินมักจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะจริงๆก็อยากเอาเจ้าแสบ2 แสบขึ้นมานอนด้วยแต่เอาขึ้นมาทีไรก็คือไม่ได้นอนทั้งคืนค่ะบวกกับพี่เซลดาแล้วก็พี่ลิงที่อยู่ข้างล่างก็ต้องน้อยใจอีกค่ะส่วนพี่พอยังไงก็ต้องเอาขึ้นมาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าพี่พอฉี่เองไม่ได้บีบฉี่ให้ตอนกลางคืนค่ะเนี่ยค่ะเราเคยคิดว่าตอนเลี้ยงแมวเยอะๆก็น่าจะมีความสุขดีมันก็สุขนะคะสุขแบบวุ่นวายนิดนึงค่ะใครที่คิดกำลังจะงอกแมวอยู่ชอบไหมล่ะคะความสุขแบบนี้รับรองมีความบันเทิงทุกวันแน่นอนค่ะ